ครับสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของไอ้แซมกันเพื่อนบางคนอาจจะตั้งฉายาให้เขาว่าเป็นจอห์นวิกเมืองไทยตัวของแซมเองนะไปก่อเหตุยิงเพื่อนร่วมคอนโดเนื่องจากว่ามีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องหมากันเพื่อนบางคนก็เลยตั้งฉายาให้เขาแบบนี้หลังจากเขาก่อเหตุเสร็จนะเขาก็ได้หนีไปจนในที่สุดเขาก็ถูกจับกุมพอเขาถูกจับกุมมันไม่ใช่จอห์นวิกมันกลายเป็นจอห์นหลอนกันเพื่อนเนื่องจากว่าแซมเองนะให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเรื่อยไปเปื่อยกันเพื่อนเขาอ้างว่าตัวของเขาเองนะถูกผู้ตายตลบหลังมีการตีท้ายครัวบางครั้งบางคราวผู้ตายก็มาด่าแม่เขามีการข่มขู่มีการบอกว่าจะฆ่าเขานี่คือข้อมูลเบื้องต้นที่แซมให้มาไม่ได้เกี่ยวกับหมาแม้แต่นิดเดียวกันเพื่อนเรื่องราวของไอ้แซมจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะเราไปทำความรู้จักกับไอ้แซมกันสักนิดหนึ่งกันเพื่อนชื่อจริงๆของเขาก็คือนายนรินทร์พิงค์ประยงกันเพื่อนอายุ46ปีชื่อเล่นว่าแซมตัวของแซมเองนะเขาเป็นลูกครึ่งกันเพื่อนพ่อเป็นมังคุดแม่เป็นฝรั่งแฮไม่ใช่นะยอกตัวของแซมเองเป็นคนไทย100%กันเพื่อนหลายคนบอกว่าเขาเป็นลูกครึ่งสวีเดนมันไม่ใช่เพียงแต่ว่าตอนเด็กๆเขาจับพัดจับโผไปอยู่กับแม่ที่ประเทศสวีเดนตั้งแต่อ้อนแต่ออกก็เลยได้สัญชาติสวีเดนมาด้วยกันเพื่อนตอนนี้เองเขาถือ2สัญชาตินั่นก็คือสัญชาติไทยและสัญชาติสวีเดนกันเพื่อนหลังจากเขาไปอยู่กับแม่นะครับเขาก็มีการร่ำเรียนอยู่ที่ประเทศสวีเดนจนเติบโตพอเติบโตมาแม่ของเขาก็พามาอยู่ที่ประเทศไทยกันเพื่อนแม่ของเขาก็เลยซื้อคอนโดให้อยู่คอนโดของเขาตั้งอยู่ที่ซอยงามวงวาน23หรือชาวบ้านจะเรียกว่าซอยวัดบัวขวัญกันเพื่อนตำบลบางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนี่คือคอนโดที่เขาอาศัยอยู่ณปัจจุบันนี้กันเพื่อนตัวของแซมเองนะตอนมาอยู่ที่เมืองไทยเขามีอาชีพในการเป็น Security หรือว่ารปภกันเพื่อนไปทำงานอยู่ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วตัวของแซมได้ไปแข่งงัดข้อกันเพื่อนเขาเป็นนักกีฬางัดข้อแล้วเกิดอุบัติเหตุเขาเกิดบาดเจ็บขึ้นมาเขาก็เลยจำเป็นต้องออกจากงาน Security กันเพื่อนปัจจุบันนี้เขามาขายของออนไลน์ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาขายอะไรอาจจะขายตุ๊กตาลาบูบูหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจไม่ใช่นะตัวของเขาเองขายของออนไลน์ณปัจจุบันนี้กันเพื่อนไม่ได้ทำงาน Security เหมือนแต่ก่อนแล้วกันเพื่อนทีนี้ตัวของแซมเองนะเขาจะมีหมาอยู่1ตัวชื่อว่าเจ้าสิงโตเป็นพันธุ์อเมริกันบูลลี่กันเพื่อนหมาตัวนี้มันจะตัวใหญ่นิดนึงกันเพื่อนแซมเองก็เลี้ยงอยู่ที่คอนโดแห่งนี้จูงไปจูงมาจูงเล่นอยู่หน้าคอนโดแซมเองอาศัยอยู่กับหมาและก็เมีย1คนกันเพื่อนทีนี้จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมมันมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งกันเพื่อนผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายคงชัยรอดคล้ายอายุ45ปีชื่อเล่นว่าเนตรกันเพื่อนเนตรเองพักอาศัยอยู่ชั้นเดียวกับแซมกันเพื่อนนั่นก็คือชั้น9เนตรเองพักอาศัยอยู่ที่ห้อง187ส่วนแซมเองพักอาศัยอยู่ที่ห้อง188กันเพื่อนห้องติดกันผนังติดกันกันเพื่อนตัวของเนตรเองเขาพักอาศัยอยู่กับเมียกันเพื่อนเนตรเองทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งเขามักจะไปทำงานตอนกลางคืนแล้วกลับมาพักผ่อนตอนกลางวันกันเพื่อนประเด็นสำคัญที่มันทำให้เกิดเหตุการณ์บานปลายนั่นก็คือตัวของแซมกันเพื่อนเวลาเขาเลี้ยงหมาเขาก็เอาไว้ในห้องกันเพื่อนทีนี้หมาของเขามันตัวใหญ่กันเพื่อนเวลาเดินในห้องหรือว่าทำอะไรในห้องมันก็จะเกิดเสียงดังตัวของเนตรซึ่งอยู่ห้องติดกันเขาก็จะได้ยินกันเพื่อนส่วนมากหมาของแซมมันจะไปตะกุยประตูไปข่วนประตูกันเพื่อนมันก็จะเกิดเสียงดังคลึก3คลึกกันเลยทีเดียวกันเพื่อนลักษณะเป็นการข่วนประตูกันเพื่อนประตูมันเป็นประตูไม้ตรงนี้เองมันก็เลยเกิดเสียงตัวของเนตรเองก็เลยได้ยินกันเพื่อนพอเขาได้ยินบ่อยๆเข้ากันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วตัวของเนตรเองเคยเดินมาบอกแซมกันเพื่อนบอกว่าพี่จ๋าหมาของพี่มันตะกุยประตูหมาของพี่มันข่วนประตูเกิดเสียงดังผมนอนไม่หลับพี่ช่วยย้ายหมาของพี่ไปอยู่ที่อื่นได้ไหมนี่คือคำพูดของเนตรที่บอกกับแซมกันเพื่อนตามแหล่งข่าวหลายแหล่งข่าวบอกว่าตัวของเนตรเองก็เลี้ยงหมาเป็นพันธุ์เล็กตรงนี้เองไม่ใช่กันเพื่อนครอบครัวของเนตรออกมายืนยันว่าเขาไม่เคยเลี้ยงหมาที่คอนโดแห่งนี้มีแต่แซมเท่านั้นที่เลี้ยงหมากันเพื่อนสุดท้ายสุดนะแผ
นั้นเองมันก็เลยเป็นจุดกำเนิดของความบาดหมางกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวแซมเองนะครับเขามองว่าเนตรเนี่ยมาลุกล้ำเขามาก้าวก่ายเขาเลี้ยงหมาอยู่ในห้องไปเดือดร้อนอะไรกับตัวเนตรกันเพื่อนแซมเองก็เลยเกิดความไม่พอใจกันเพื่อนมีบ่อยครั้งที่เดินสวนกันในลิฟต์หรือว่าขึ้นลิฟต์มาด้วยกันแซมเองก็มักจะถามเนตรว่าพี่มีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าตัวของเนตรก็จะบอกกับแซมไปว่าไม่มีอะไรหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปกันเพื่อนเหมือนเรื่องราวมันจะจบลงได้ด้วยดีกันเพื่อนต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตเจอกันบ้างก็พูดกัน 2-3 คำหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันเหมือนไม่มีปัญหาอะไรกันเพื่อนแต่แล้วเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดคิดชาวคอนโดไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกันเพื่อนในวันที่29เมษายนปีพศ2567กันเพื่อนตัวของเนตรเองนะครับเขากลับมาจากทำงานกันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ6 โมงกว่าเกือบ7 โมงเช้าเขาเองเดินออกจากห้อง187กันเพื่อนห้องพักของเขาเพื่อเอาขยะไปทิ้งจังหวะนั้นเองนะครับตัวของแซมกันเพื่อนไม่รู้ว่ามันมาจากไหนไม่รู้ว่ามันจับตาดูหรือว่าซุ่มดูอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจมันออกมายืนจังก้ารอเนตรกลับมากันเพื่อนพอเนตรกำลังจะเดินเข้าห้องซึ่งต้องเดินผ่านห้องของแซมจังหวะนั้นเองตัวของแซมกันเพื่อนมันสวมไอ้โม่งมาครึ่งหัวมันไม่ได้ใส่มาเต็มใบแต่ประการใดมันสวมมาปิดแค่ตรงจมูกกันเพื่อนหลังจากเนตรเดินกลับมาจากการทิ้งขยะเกือบจะถึงห้องเกือบจะเข้าห้องอยู่แล้วกันเพื่อนตัวของแซมเองนะซึ่งมันรออยู่ตรงนี้เองมันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนชักปืน.38ของมันที่มันพกมาจ่อไปที่ร่างของเนตรกันเพื่อนหลังจากนั้นมันก็กดไป1 นัดกันเพื่อนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวลั่นชั้น9กันเลยทีเดียวเปรี้ยงนี่คือเสียงกระสุนปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของแซมกันเพื่อนเจาะทะลุร่างของเนตรกันเพื่อนตัวของเนตรเองที่เดินมาแบบรอยชายเดินมาแบบยังไม่ทันระวังตัวถึงกับล่วงกันเพื่อนไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้กันเพื่อนตัวของเนตรเองถึงกับล้มฟุบบริเวณห้องโถงชั้น9กันเพื่อนหลังจากนั้นนะพอสิ้นเสียงปืนนัดแรกแทนที่ไอ้แซมมันจะหยุดแทนที่ไอ้แซมมันจะวิ่งหนีไปมันกลับเดินมาหาตัวของเนตรกันเพื่อนเนตรเองกำลังนอนฟุบอยู่บริเวณห้องโถงชั้น9ตัวของไอ้แซมมันก็เอาปืน.38ของมันจ่อไปที่ศีรษะของเนตรแล้วก็กดไปอีก2 นัดกันเพื่อนเปรี้ยงเปรี้ยงนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของแซมเจาะไปที่ศีรษะของเนตรอีก2 นัดกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของแซมมันก็เดินกลับเข้าห้องไปเนื่องจากว่าห้องของมันก็อยู่ตรงนั้นกันเพื่อนมันเดินกลับเข้าห้องเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเพื่อนพอสิ้นเสียงปืนคนในคอนโดที่อยู่ชั้น9ก็ออกมาดูออกมามองกันเพื่อนหนึ่งในนั้นก็คือเมียของเนตรพอเมียของเนตรเปิดประตูออกมาพบร่างของเนตรนอนอยู่ที่ห้องโถงเธอเองก็ปรีเข้ามาหาเนตรกันเพื่อนร่ำให้ด้วยความเสียใจอยู่ในอาการตกใจแบบสุดขีดเธอเองพยายามช่วยชีวิตสามีโดยการปั๊มหัวใจกันเพื่อนจังหวะที่เมียของเนตรเองกำลังปั๊มหัวใจอยู่นั่นเองตัวของแซมเองมันเดินผ่านมากันเพื่อนพอมันเดินผ่านมันก็เลยหันมาพูดกับเนตรและเมียบอกว่าปากดีนักต้องเจอแบบนี้นี่คือคำพูดสุดท้ายของไอ้แซมก่อนที่มันจะเดินหายไปกันเพื่อนขนาดมันก่อเหตุเสร็จใหม่ๆมันยังมีอารมณ์มาพูดใส่เขาอีกกันเพื่อนซึ่งในขณะนั้นเองเมียของเนตรก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุเธอก็เลยไม่ได้ใส่ใจเธอก็เลยไม่ได้สนใจคำพูดของไอ้แซมกันเพื่อนเธอกำลังก้มหน้าก้มตาช่วยชีวิตสามีของเธออยู่พยายามปั๊มหัวใจมันเป็นนาทีชีวิตมันเป็นเส้นยาแดงผ่าแปดกันเพื่อนหลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่นานนะก็มีพลเมืองดีโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศรเข้ามาดูเหตุการณ์โทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยชีวิตของเนตรกันเพื่อนหลังจากนั้นไม่นานนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากู้ภัยก็มาแต่สุดท้ายสุดก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของเนตรได้กันเพื่อนเนตรเองถูกยิงไปถึง3 จุดกันเพื่อนศีรษะของเขาถูกยิงไปถึง2 นัดแล้วก็มีแขนของเขาถูกยิงไปอีก1 นัดเขาเองก็เลยเสียชีวิตคาที่กันเพื่อนหลังจากเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศรก็ออกไล่ล่าตามหาคนร้ายกันเพื่อนมีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็มีการไปขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดนนทบุรีเพื่อมาตามจับกลุ่มตัวไอ้แซมกันเพื่อนใช้เวลาไม่นานกันเพื่อนใช้เวลาเพียงข้ามวันเท่านั้นตัวของไอ้แซมก็เกมกันเพื่อนมันถูกจับกลุ่มอยู่ที่ซอยรัตนากวีแขวงจอมทองเขตจอมทองกรุงเทพมหานครตัวของไอ้แซมถูกจับในขณะหลบอยู่ในบ้านเพื่อนพอเจ้าหน้าที่แสดงหมายจับมันก็ร้องไห้กันเพื่อนน้ำตาจระเข้มันบอกว่ามันสำนึกผิดมันเสียใจกับการกระทำของมันกันเพื่อนตอนแรกมันร้องไห้งือเหมือนกับเด็กอยากได้ขนมเหมือนกับเด็กอยากได้ลูกอมพอเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวมาทำแผนมันกลับเปลี่ยนแปลงอาการกันเพื่อน
ตอนแรกมันร้องไห้เหมือนจะสำนึกผิดแต่พอมาทำแผนเหมือนกับมันไม่สลดกันเพื่อนแถมยังมีการปั่นประสาทนักข่าวปั่นประสาทเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกต่างหากกันเพื่อนตอนแรกมีการมุ่งประเด็นไปว่าเป็นเรื่องของหมาเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันเกี่ยวกับประเด็นหมาแต่สุดท้ายสุดมันไม่ใช่แบบนั้นกันเพื่อนตัวของไอ้แซมมันพูดไปเรื่อยไปเปื่อยกันเพื่อนมันบอกว่าตัวของผู้เสียชีวิตไปหลอยตีท้ายครัวเมียมันกันเพื่อนเมียมันเองมีอะไรกับผู้เสียชีวิตมันรู้เรื่องเข้ามันก็เลยก่อเหตุยิงครั้งนี้กันเพื่อนมันบอกว่าตัวของมันเองอยู่ในห้องกันเพื่อนแล้วผู้เสียชีวิตมักจะเปิดเสียงคลิปโป๊กันเพื่อนเสียงดังอู้อี้เสียงดังซีดซัดใส่กำแพงแล้วมีการกระซิบบอกมันผ่านกำแพงบอกว่านี่คือเสียงของผู้เสียชีวิตกับเมียมันมีอะไรกันมันก็เลยโกรธแค้นมันก็เลยมาตามเก็บกันเพื่อนพอพูดไปได้สักพักหนึ่งมันก็เปลี่ยนประเด็นอีกกันเพื่อนมันบอกว่าผู้เสียชีวิตมักจะด่าแม่มันซึ่งแม่ของมันมักจะมาหามันเป็นบางครั้งบางคราวเวลามาหามันมักจะมีเรื่องกับผู้เสียชีวิตตะโกนด่าหยาบคายมันก็เลยรับไม่ได้ที่ด่าแม่มันก็เลยมาตามยิงกันเพื่อนบางทีมันก็บอกว่าไปด่าเมียมันด้วยมันก็เลยโกรธแค้นมันพูดไปเรื่อยไปเปื่อยกันเพื่อนมีการบอกว่าคนตายเคยท้ายิงคนตายเคยท้ารบกับมันข่มขู่จะเอาชีวิตมันอยู่เรื่อยกันเพื่อนมันไม่ได้พูดถึงประเด็นหมาแม้แต่คำเดียวกันเพื่อนแต่มันอ้างว่าคนตายชอบหาเรื่องมันตะโกนด่ามันอยู่ตลอดเวลาบางครั้งบางคราวก็กินเหล้าอยู่ในห้องแล้วก็มีการโวยวายเสียงดังพูดด่ามันกันเพื่อนสุดท้ายสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงกับต้องคุมตัวมันออกจากที่เกิดเหตุไม่ยอมให้ทำแผนต่อเนื่องจากว่ามันพูดไปเรื่อยไปเปื่อยจับต้นชนปลายไม่ถูกกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตบบ่ามันเบาๆบอกมึงไปคุมสติอยู่ในโรงพักก็แล้วกันพูดแบบนี้คนอื่นเขาเสียหายหมดกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีข้อมูลจากเมียของผู้เสียชีวิตจากญาติของผู้เสียชีวิตออกมาโต้แย้งกับผู้ก่อเหตุกันเพื่อนตัวของผู้เสียชีวิตเองเขาไม่กินเหล้ากันเพื่อนนี่คือประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีการโต้แย้งกันเนื่องจากว่าคนที่ก่อเหตุอ้างว่าผู้เสียชีวิตตั้งวงกินเหล้าประจำแล้วมักจะเสียงดังมักจะด่าเขาแต่ความจริงแล้วผู้เสียชีวิตเขาไม่กินเหล้าและไม่เคยตั้งวงกินเหล้าในคอนโดแห่งนี้กันเพื่อนส่วนประเด็นที่ว่าตัวของผู้เสียชีวิตชอบด่าแม่มันชอบด่าเมียมันอันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตก็โต้แย้งเนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตแทบไม่เคยเจอแม่มันแทบไม่เคยเจอเมียมันเลยตัวของผู้เสียชีวิตเขาทำงานกลางคืนกันเพื่อนกลับมาอีกทีก็ไม่เจอใครแล้วกันเพื่อนแม่ของไอ้แซมหรือว่าเมียของไอ้แซมก็ออกไปข้างนอกแม่ของไอ้แซมนานๆมาทีจะเจอผู้เสียชีวิตได้ยังไงกันเพื่อนนี่ก็คือข้อโต้แย้งจากคนที่เสียชีวิตเขาเองพูดไม่ได้แต่ไอ้แซมมันพูดเป็นต่อยหอยกันเพื่อนสุดท้ายสุดไม่ว่าตัวของไอ้แซมมันจะอ้างยังไงก็แล้วแต่กันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศรก็จัดให้มัน2ข้อหาใหญ่ๆ1ก็คือมาตรา288ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาอัตราโทษตั้งแต่15ปีถึง20ปีและมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต2ก็คือพรบอาวุธปืนเนื่องจากว่าอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นปืนเถื่อนตรงนี้เองมีอัตราโทษตั้งแต่1ปีถึง10ปีนี่ก็คือความผิดที่ไอ้แซมได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนพูดเป็นต่อยหอยพูดไม่หยุดก็ไปพูดต่อในเรือนจำก็แล้วกันไปแพร่มต่อไปแซมแล่มต่อให้น้าผู้ใหญ่ฟังเผื่อเขาจะรับฟังเผื่อเขาจะเข้าใจกันเพื่อนบทสรุปสุดท้ายนะตัวของไอ้แซมเองก็ต้องเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนแผลนี้มีแน่ๆไม่ต่ำกว่า20ปี30ปีไม่ว่ามันจะเป็นจอห์นวิกหรือว่าจอห์นหลอนมันก็ไม่พ้นหมอนขวดน้ำกับผ้าห่ม3ผืนกันเพื่อนสุดท้ายสุดนะเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้นะก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม